บทที่4 หน้า 74ฝากตัวถวายชีวาแด่ครูบาอาจารย์ภายหลังหลวงพ่อสายทองได้ทราบข่าวว่าครูบาอาจารย์มาพำนักอยู่ที่วัดถ้ำโมโหลานอำเภอหนองหินจังหวัดเลยจึงได้มาขออยู่ปฏิบัติกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือหลวงปู่ทองอินกตปุญโญผู้ที่เป็นศิษย์อาวุโสรูปหนึ่งของหลวงปู่สรีมหาวีโรที่หลวงปู่สรีรับรองทำภายในให้แล้วหลวงพ่อสายทองได้มอบกายถวายชีวิตขอฝากจิตฝากกายไว้กับท่านให้เป็นผู้ช่วยอบรมสั่งสอนในหลักธรรมต่อไปด้วยความเกรงกลัวธรรมของครูบาอาจารย์จึงทำให้จิตไม่แสสายปรุงแต่งไปในตัณหาราคะเพราะความที่ครูบาอาจารย์ท่านเข้าใจหลักธรรมการปฏิบัติและมีเมตตาส่งเสริมการปฏิบัติภาวนาอย่างเต็มที่เมื่อสบโอกาสอันเป็นมงคลครั้งนี้แล้วหลวงพ่อสายทองจึงได้ตั้งจิตที่จะใช้สถานที่แห่งวัดถ้ำมโหฬารนี้เป็นสมรภูมิฟาดฟันกับกิเลสอย่างเต็มที่การบำเพ็ญสมณธรรมของหลวงพ่อสายทองในครั้งนี้นับว่าถูกจริตกับท่านยิ่งนักสถานที่วิเวกสัปปายะกายวิเวกจิตวิเวกยิ่งนักเนื่องเพราะสามารถปฏิบัติแบบถวายชีวิตบูชาธรรมได้เต็มที่อดอาหารประกอบกับการเร่งความเพียรภาวนาสู้เป็นสู้ตายกับธาตุขันธ์บำเพ็ญจิตให้มีอำนาจเหนือธาตุขันธ์ภาวนาด้วยจริตถูกกับการเดินจงกรมพอกายอ่อนล้าก็หยุดพักให้ธาตุขันธ์ร่างกายได้พักได้ผ่อนคลายแต่ยังมีสติบังคับร่างกายไม่ให้หลับนอนหลังไม่แตะพื้นตลอดทั้งเวลากลางวันกลางคืนจนครบ9 วันหลวงพ่อสายทองได้บำเพ็ญจิตด้วยอุบายอดอาหารติดต่อกันมาได้ระยะหนึ่งจึงกลับมาชั้นการภาวนาที่ผ่านมานั้นสภาวะจิตหลวงพ่อสายทองนั้นรู้เห็นแต่จุดที่ทำให้เกิดทุกข์ที่ทำให้จิตใจเร่าร้อนแต่ยังไม่เห็นจุดที่จะดับทุกข์ลงได้อย่างแท้จริงจึงเข้าปรึกษาขอรับธรรมอาวุธอุบายอบรมจากครูบาอาจารย์หลวงปู่ทองอินท่านอธิบายให้ทราบพอที่จะทราบจิตรู้เข้าใจถึงเหตุหลวงพ่อสายทองเรียนรู้กับสภาวะจิตที่เป็นอยู่ของตนทุกข์มันเกิดมันก็เห็นอยู่ตรงที่มันเจ็บมันปวดมันดับมันจะดับลงที่ใดมันจะดับลงที่กายหรือมันจะดับลงที่ใจความจริงที่แท้มันต้องดับที่ใจเพราะจิตเป็นอุปทานความยึดมั่นถือมั่นหากเราไม่มีสิ่งนี้แล้วไม่ว่าจะเดินยืนนั่งเราก็อยู่ได้สบายจิตใจเรามีกำลังขึ้นมาหากทุกข์จะมาเท่าใดอย่างใดอย่างหนึ่งเมื่อจิตใจมีกำลังขึ้นมาแม้จะมีทุกข์มาเท่าใดอย่างใดเราก็ไม่ได้กลัวความร้อนอยากอะไรในรูปรสกลิ่นเสียงเราอยากอะไรมันอยากรู้รูปรสกลิ่นเสียงอย่างไรใครเป็นผู้อยากหากเราพิจารณาถึงความจริงมันก็ยังคงเหมือนเดิมจิตเราหลงในกามก็ต้องใช้การพิจารณาอสุภะถอดถอนรูปนั้นมันก็อยู่เหมือนเดิมรสมันก็อยู่เช่นเดิมกลิ่นมันก็อยู่เช่นเดิมเสียงมันก็อยู่ที่เดิมหากจิตเราไม่ไปหลงยึดในอุปทานแล้วมันจะหลงอะไรในรูปรสกลิ่นเสียงหลวงพ่อสายทองได้อุบายธรรมสอนจิตตนเองเพราะความที่กายกำเริบทะเยอทะยานอยากในสิ่งต่างๆที่เป็นภัยต่อเพศพรหมจรรย์ทำให้จิตไม่สงบนิ่งการขยำต้มยำทำแกงทางจิตจึงต้องบรรเลงแม่ไม้อาวุธธรรมเข้าใส่หากเปรียบการปฏิบัติภาวนาเพื่อให้จิตสงบหยุดความเร่าร้อนต่างๆลงจึงจำเป็นต้องแผดเผากิเลสตัวทยานให้สุกนิ่งเหมือนพ่อครัวที่จะทำอาหารประเภทต้มยำเมื่อมีเครื่องปรุงพร้อมสรรพคุณนานาชนิดทั้งเนื้อไก่สดขิงข่าตะไคร้เครื่องเทศนานาชนิดครบสมบูรณ์เมื่อนำเครื่องปรุงเหล่านี้มาผสมลงในน้ำเย็นก็หาได้ทำให้เกิดรสชาติที่อร่อยขึ้นมาแต่ประการใดจึงจำเป็นต้องมีไฟร้อนๆมาแผดเผาหม้อเพื่อให้ไอร้อนจากไฟแผ่กระจายไปทั่วหม้อจนทำให้น้ำจากเย็นเป็นน้ำร้อนเครื่องปรุงจึงจะออกรสชาติเนื้อที่แดงสดจึงจะสุกได้ที่จึงจะเป็นต้มยำที่หอมหวนชวนรับประทานในทางการภาวนาเพียรปฏิบัติจิตสมาธิก็เช่นเดียวกันจำต้องใช้อุบายเผ็ดร้อนแผดเผากิเลสให้อ่อนตัวสร้างฐานสมาธิให้มั่นคงด้วยการทำให้จิตเหนือกายจิตมีพลังอำนาจบังคับกายให้เป็นไปตามที่จิตสั่งมิใช่ปล่อยให้กายบังคับจิตอุบายที่ใช้ได้ผลตลอดการของผู้เพียรทางจิตคือการอดนอนผ่อนอาหารทรมานกายเพื่อมิให้กายกำเริบสร้างจิตให้มีพลังความเพียรที่เผ็ดร้อนเท่านั้นจึงจะสามารถทำให้จิตเกิดฐานสมาธิเข้มแข็งเมื่อจิตไม่มีพลังอำนาจสมาธิแล้วไซรอก็เหมือนพ่อครัวที่มีเครื่องปรุงเครื่องเทศครบครัน
แต่ไม่มีไฟร้อนๆที่จะทำให้อาหารสุกอร่อยน่ารับประทานได้ไฟที่เป็นอาวุธธรรมในทางธรรมคือการนั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมเพื่อให้ผ่านเวทนาใหญ่นั่งสมาธิในอิริยาบถเดียวไม่ต่ำกว่า6 ชั่วโมงหรือเดินจงกรมไม่ต่ำกว่า12 ชั่วโมงจึงจะถือว่าผ่านเวทนาใหญ่ในขั้นต้นได้หลวงพ่อสายทองได้เข้าสู่สมรภูมิรบกับกิเลสที่เหมาะสมประกอบกับมีแม่ทัพใหญ่คือหลวงปู่ทองอินคอยดูแลอยู่ภาวนากับครูบาอาจารย์ท่านหลวงปู่ทองอินตั้งแต่เดือน4ก่อนเข้าพรรษาไม่ยอมไปหลับไปนอนฝนตกแดดออกกลางคืนไม่ถึง6 ทุ่มบังคับไม่ให้ร่างกายนอนพอถึงเวลากลางวันไม่ให้ร่างกายฉันน้ำปลานะตี3ต้องตื่นต่อมาจึงปฏิบัติด้วยการผ่อนอาหารด้วยการฉันอาหารให้น้อยลงฉันอาหารเพียงวันละ3 คำติดต่อกัน 3-4 เดือนนี่คือการฉันของหลวงพ่อสายทองให้อิ่มที่สุดไม่ให้เกินวันละ3 คำปฏิบัติเช่นนี้นานหลายเดือนต่อมาหลวงพ่อสายทองจึงได้ใช้อุบายด้วยการหักด้ามพระด้วยเข่าโดยอาศัยการบำเพ็ญอดอาหารโดยไม่ฉันอาหารใดๆนอกจากน้ำเปล่าเท่านั้นในก่อนช่วงเข้าพรรษาที่ 2. เป็นระยะเวลานานถึง 9-10 วันแต่การอดอาหารไม่ใช่เพียงอดเท่านั้นต้องเดินจงกรมทั้งวันทั้งคืนนั่งสมาธิภาวนาทั้งวันยันรุ่งจากนั้นจึงออกบิณฑบาตเพื่อมาฉันอาหารตามปกติจากนั้นหลวงพ่อสายทองยังคงปฏิบัติธรรมภาวนาสม่ำเสมอเพียงแต่การเร่งบำเพ็ญภาวนาชนิดสู้เป็นสู้ตายจึงค่อยๆผ่อนผันลงบรรเทาให้ธาตุขันธ์ได้พักผ่อนครั้งร่างกายเริ่มปรับสภาพได้เหมือนเดิมกายพร้อมจิตมุ่งมั่นมิหวั่นไหวหลวงพ่อสายทองจึงเร่งบำเพ็ญภาวนาฝึกจิตอดทนสู้กับธาตุขันธ์ด้วยการอดอาหารต่ออีก15 วันติดต่อกันโดยไม่ยอมให้อาหารใดๆตกถึงท้องเลยเพราะเพื่อปราบกายมิให้กำเริบหากแสดงความอยากใดๆออกมาจิตมีสติควบคุมก็ย่อมรู้เท่าทันต่อกิเลสตัณหาความอยากที่แสดงออกมาให้ได้รับทราบฝึกทรมานจิตมิให้ทะเยอทะยานอยากในอุปทานใดเมื่อการบำเพ็ญภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาได้รับธรรมอุบายต่างๆยิ่งทำให้จิตมีจริตทุ่มเป็นทุ่มตายในชีวิตสมณเพศโดยมีจุดมุ่งหมายแห่งมรรคผลนิพพานอยู่ข้างหน้าต้องปฏิบัติเดินจิตเข้าหาสู่มรรคผลมิใช่ให้มรรคผลเข้ามาหาตัวเองหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนกล่าวให้ทราบว่านักปราชญ์ท่านกล่าวได้อย่างเต็มปากว่าทำแลเป็นเครื่องปกครองทรัพย์สมบัติและปกครองใจถ้าใจมีธรรมมากน้อยผู้นั้นแม้มีทรัพย์สมบัติมากน้อยย่อมจะมีความสุขพอประมาณถ้าขาดธรรมเพียงอย่างเดียวลำพังความอยากของใจจะพยายามหาทรัพย์ให้ได้กองเท่าภูเขาก็ยังหาความสุขไม่เจอเพราะนั่นเป็นเพียงเครื่องอาศัยของกายและใจผู้ฉลาดหาความสุขใส่ตัวเท่านั้นถ้าใจไม่ฉลาดด้วยธรรมไม่มีธรรมในใจเพียงอย่างเดียวจะไปอยู่ในโลกใดและกองสมบัติใดก็เป็นโลกเศษเดนและกองสมบัติเศษเดนอยู่เท่านั้นไม่มีประโยชน์อะไรแก่ใจเลยแม้นิดความสมบุกสมบันความรับทุกข์ทรมานความอดทนและความทนทานต่อสิ่งกระทบกระทั่งต่างๆไม่มีอะไรจะแข็งแกร่งเท่าใจถ้าได้รับความช่วยเหลือที่ถูกทางใจจากกลายเป็นของประเสริฐขึ้นมาให้เจ้าของได้ชมอย่างภูมิใจและอิ่มพอต่อเรื่องทั้งหลายทันทีการใช้งานจิตนับแต่วันเกิดจนบัดนี้รู้สึกว่าใช้เอาอย่างไม่มีปราณีประสรัยถ้าเป็นเครื่องใช้ชนิดต่างๆมีรถราเป็นต้นจะเป็นอย่างไรบ้างไม่ควรพูดถึงการนำเข้าอู่ซ่อมแต่ควรพูดถึงจะความแหลกยับเยินของรถจนกลายเป็นเศษเหล็กไปนานแล้วจะเหมาะสมกว่านี่แหละทุกสิ่งเมื่อมีการใช้ต้องมีการบูรณะซ่อมแซมมีการเก็บรักษาถึงจะพอมีทางอำนวยประโยชน์ต่อไปจิตเป็นสมบัติสำคัญมากในตัวเราที่ควรได้รับการเหลียวแลด้วยวิธีเก็บรักษาเช่นเดียวกับสมบัติทั่วไปวิธีที่ควรแก่จิตโดยเฉพาะก็คือภาวนาวิธีผู้สนใจในความรับผิดชอบต่อจิตอันเป็นสมบัติที่มีค่ายิ่งของตนจึงควรปฏิบัติรักษาจิตด้วยวิธีที่ถูกต้องเหมาะสมคือฝึกหัดภาวนาในโอกาสอันควรเพื่อเป็นการตรวจตราดูเครื่องคราวของรถคือจิตว่ามีอะไรบกพร่องและเสียไปบ้างจะได้นำเข้าโรงซ่อมสุขภาพจิตคือนั่งพินิจพิจารณาดูสังขารภายในความคิดปรุงของใจว่าคิดอะไรบ้างในวันและเวลาหนึ่งพอมีสาระประโยชน์บ้างไหมหรือพยายามคิดแสหาแต่โทษและขนทุกข์มาเผาลนเจ้าของอยู่ทำนองนั้นพอให้รู้ความผิดถูกของตัวบ้างและพิจารณาสังขารภายนอกคือร่างกายของเราว่ามีความเจริญขึ้นหรือเจริญลงในวันและเวลาหนึ่งที่ผ่านไปจนกลายเป็นปีเก่า
และปีใหม่ผลัดเปลี่ยนกันไปไม่มีที่สิ้นสุดสังขารร่างกายเรามีอะไรใหม่ขึ้นบ้างไหมหรือมีแต่ความเก่าแก่และคร่ำคร่าชราหลุดลงไปทุกวันซึ่งพอจะนอนใจกับเขาล่ะหรือจึงไม่พยายามเตรียมตัวเตรียมใจเสียแต่เวลาที่พอทำได้เวลาตายแล้วจะเสียการนี่คือการภาวนาการภาวนาคือวิธีเตือนตนสั่งสอนตนตรวจตราดูความบกพร่องของตนว่าควรจะแก้ไขจุดใดตรงไหนบ้างผู้ใช้ความพิจารณาอยู่ทำนองนี้เรื่อยๆด้วยวิธีสมาธิภาวนาบ้างด้วยการรำพึงในอิริยาบถต่างๆบ้างใจจะสงบเยือกเย็นไม่ลำพองพยองตัวและคว้าทุกข์มาเผาลนตัวเองเป็นผู้รู้จักประมาณทั้งหน้าที่การงานที่พอเหมาะพอดีแก่ตัวทั้งทางกายและทางใจไม่ลืมตัวมั่วสุมในสิ่งที่เป็นหายนะต่างๆ